สวัสดีครับผมป๋อมนะครับ คลิปที่แล้วนะครับที่เปลี่ยนสายพานตัวนี้นะที่บอกว่าเนี่ยครับมันโดนสายพานกินข้างใต้ที่เรามองไม่เห็นกันนะครับผมก็ได้สั่งท่อน้ำเขาเรียกอะไรท่อน้ำซิ่งเนาะมาลองใส่ดูนะครับก็ไม่รู้จะเหมือนกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองมาแกะกันดูก่อนนะครับน้ำในหม้อน้ำผมเนี่ยยังเป็นเพิ่งเปลี่ยนนะมันยังใหม่อยู่นะครับผมก็เลยจะดูดเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาใส่ทีหลังเห็นไหมครับสียังเขียวเขียวแบบเพิ่งเปลี่ยนอ่ะดูดเก็บนะครับจนหมดเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูดให้หมดก่อนนะหมดแล้วนะครับเนี่ยครับเห็นไหมบางทีเรามองไม่เห็นอันตรายนะครับใกล้เคียงกันเนาะเดี๋ยวเราทำความสะอาดก่อนนะครับใช้กระดาษทรายนะครับขัดสักหน่อยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดนะครับผมทำความสะอาดแล้วนะเนี่ยครับเช็ดแล้วแล้วก็ผมไม่ได้ใส่กาวนะเพราะว่ามันเป็นซิลิโคนใหม่มันยังท่อใหม่มันยังมีความยืดหยุ่นสูงอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นใส่ของเก่าเนี่ยต้องใส่กาวนะอ
เรียบร้อยครับโดยส่วนตัวนะแนะนำนะครับว่าให้ใช้ท่อน้ำนะครับของศูนย์ของแท้นะครับเดี๋ยวถามว่าทำไม ผมถึงใส่ของแต่งขึ้นมาล่ะคือครั้งนี้อยากใส่ของแต่งมันจะได้ดูสวยๆนะครับแต่ว่าอยากใจเพื่อนๆทุกคนนะครับใส่นะครับของแท้จากศูนย์นะครับอันนี้ก็คงคิดว่าคงใส่ไม่นานนะครับอยากดูสวยๆเฉยๆนะครับเสร็จแล้วก็ใส่น้ำครับอันนี้ที่น้ำที่เราดูดจากหม้อน้ำนะครับจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนหม้อน้ำยาหม้อน้ำใหม่นะครับเราติดเครื่องนะครับเช็ครั่วกันดูว่ามีรั่วมีตรงไหนมั่งนะครับติดเครื่องนะครับเรียบร้อยไป1ภารกิจนะครับสำหรับแนวทางนะครับในการเปลี่ยนท่อน้ำบนนะครับของ D-Max Commarel 0511นะครับก็ผมยังยืนยันคำเดิมนะแนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับอะไหล่ของแท้นะครับถ้าเป็นไปได้อะไหล่ของแท้ทุกครั้งที่มีการซ่อมบำรุงนะเหมือนตัวนี้เนี่ยผมอยากได้สวยๆนะครับคงคิดว่าคงใช้ไปสักพักแหละนะครับเพราะว่ายังไงก็มั่นใจว่าของแต่งยังไงก็สู้ของแท้ไม่ได้นะครับก็สำหรับใครที่จะเปลี่ยนท่อน้ำบนนะครับก็ลองเอาแนวทางของผมไปลองทำดูได้นะครับไม่ยากนะครับทำเองได้ที่บ้านนะครับก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ